ตอนนี้มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุดีเพรสชั่นจะพัดถล่ม 16 จังหวัดนะคะ โดยจะเป็นโซนภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ค่ะ วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้นะคะ ตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดส่วนภาคใต้ก็มีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเมื่อครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นพายุพัดจนเสาไฟล้มรวมถึงจังหวัดพัทลุงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลค่ะตอนนี้ต้องเตรียมรับมือกับพายุดีเพรสชั่นโซนตะวันออกโซนภาคใต้แต่ถ้าจะเป็นโซนภาคอีสานเนี่ยต้องบอกว่าทิศทางตรงกันข้ามเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะโซนอีสานของบ้านเราประสบกับภาวะภัยแล้งค่ะตะวันออกใต้เตือนพายุแต่อีสานประสบกับภาวะที่เรียกว่าเอลนินโยแล้งหนักนะคะทั้งจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเลยจังหวัดมหาสารคามอย่างนี้เป็นต้นฝนทิ้งช่วงนานกว่า2 เดือนค่ะเห็นว่าเขื่อนพิมายรวมถึงแม่น้ำชีตอนนี้แห้งขอดเลยนะคะแม่น้ำชีที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยแห้งจนถึงขั้นสามารถเดินข้ามได้เลยอะค่ะอำเภอไม่ว่าจะเป็นโกสุมพิสัยกันทรวิชัยและอำเภอเมืองของมหาสารคามตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักนาข้าวเริ่มขาดน้ำเสียหายมากกว่า 50,000 ไร่ส่วนจังหวัดอื่นๆในโซนภาคอีสานเนี่ยเขื่อน7 แห่งก็น้ำแล้งนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์ที่ชัยภูมิน้ำมีอยู่ 28% เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นลำนางรองบุรีรัมย์ห้วยหลวงอุดรน้ำพุงสกลนครเขื่อนลำพระเพิงที่โคราชน้ำน้อยกว่า 30% ทั้งสิ้นค่ะกรมอุตุบอกว่าหน้าฝนปีนี้ถือว่าแล้งที่สุดในรอบ10 ปีนะคะเป็นผลพวงจากภาวะเอลนินโยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือเราคงจะเคยได้ยิน2 คำเอลนินโยกับลานินญาเอลนินโยเนี่ยคือแล้งในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนลานินญาเนี่ยจะตรงกันข้ามคือฝนจะตกหนักตอนนี้คือเราเอลนินโยดังนั้นประสบกับภาวะภัยแล้งนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าโซนประเทศในแถบบ้านเราทั้งหมดกำลังประสบภาวะเดียวกันนี่ก็ต้องเตรียมรับมือกันด้วยท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งช่วยเหลือต้องดูเรื่องของการทำฝนหลวงแต่ฝนหลวงก็จะยากสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดเจอปัญหาเมฆน้อยต้องเตรียมรับมือภัยแล้งกันนะคะในโซนอีสานครับ